ส่วนอีกที่หนึ่งนะเหตุเกิดที่จรัญสนิทวงศ์นะเป็นที่พักของผู้ได้รับการพักโทษในขณะนี้เปลวสีเงินคนปลายซอยฮะวันนี้ว่าด้วยเรื่องใบเสร็จป่วยขั้นวิกฤตแต่ว่าภาพเนี่ยเป็นภาพแผนที่เกาะกูดนะคุณเปลวสีเงินเนี่ยเริ่มต้นด้วยการบอกว่าโลกมีพระอาทิตย์ดวงเดียวแต่ประเทศไทยมี2 ทำเนียบทำเนียบจันทร์สองล่าทักษิณว่าการแห่งหนึ่งทำเนียบรัฐบาลที่เศรษฐาว่าการอีกแห่งหนึ่งฉับพลันที่ทำเนียบจันทร์สองล่าเปิดเศรษฐาสู่สถานะยามเฝ้าทำเนียบรัฐบาลไกลๆนี่สำนวนเปลวสีเงินนะโอ้เมื่อวานนี้นายกเศรษฐาอุตส่าห์ขึ้นเวทีฉายวิสัยทัศน์นะศักยภาพจุดแข็งของประเทศเปลวสีเงินบอกในทางการเมืองเนี่ยเมื่อคุณทักษิณออกไปอยู่ที่จันทร์สองล่ามันกลายเป็นมี2 ทำเนียบใครล่ะจะไปสนนะพระเอกตัวจริงเจ้าของอำนาจเหนือรัฐบาลเพื่อไทยทักษิณนายใหญ่เขามาแล้วแต่ก็นั่นแหละถึงบุญมาวาสนาล้นแต่คนก็ไม่เหนือกรรมดูของเบ้งผู้ยังรู้ดินฟ้านั่นอะไรถึงคราชะตาขาดรู้ต้องตายแต่ต้องการเหนือกรรม3 ก๊กฉบับพญาพระคลังหนเขียนถึงตอนนี้เอาไว้ว่าครั้นเวลาค่ำจูกัดเหลียงหรือคงเบ้งอุตสาห์เดินออกไปสูดอากาศเห็นดาวสำหรับตัวเศร้าหมองกว่าแต่ก่อนยิ่งตกใจเป็นอันมากจึงพาเกียงอุยเข้าไปข้างในแล้วบอกว่าชีวิตเรานี้เห็นทีจะตายในวันพรุ่งนี้แล้วเกียงอุยได้ฟังดังนั้นก็ตกใจถามว่าเหตุใดมหาอุปราชจึงกล่าวว่าเช่นนี้เล่าจูกัดเหลียงจึงว่าเราพิเคราะห์ดูอากาศเห็นดาวสำหรับตัวเราวิปริตจึงรู้ว่าสิ้นอายุแล้วเกียงอุยเสนอให้จูกัดเหลียงทำพิธีต่ออายุด้วยการตั้งโต๊ะบูชาเทพพยดาจุดโคมเสี่ยงทายอายุถ้าโคมยังสว่างไสวตลอดพิธีจะอายุยืนยาวได้อีก12 ปีแต่ถ้าโคมดับก่อนสิ้นพิธีชีวิตก็จะสิ้นสุดจูกัดเหลียงคิดถึงภาระหน้าที่และคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับเล่าปีว่าจะรวบรวมแผ่นดินถวายคืนสู่ราชวงศ์ฮั่นจำต้องทำพิธีต่ออายุแต่อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นนายพลอุยเอียนผีผามเข้ากระโจมรายงานว่าสุมาอี้ส่งกองทัพมาท้ารบแต่เอาโคมเสียงทายล้มไฟโคมดับเห็นไหมแผนการมนุษย์เป็นผู้กำหนดสำเร็จล้มเหลวฟ้าเป็นผู้กำหนดเปลวสีเงินบอกว่ายังทักษิณใช่ว่าอายุ70 ปีป่วยแล้วจะได้พักโทษยังมีข้อกำหนดด้านคุณสมบัติอีกมากว่าจะเข้าเกณฑ์ได้รับการพักโทษหรือไม่ราชทัณฑ์รู้แพทย์โรงพยาบาลตำรวจรู้เราจึงเห็นทั้งแพทย์ทั้งราชทัณฑ์ประสานเสียงว่าทักษิณป่วยขั้นวิกฤตอาจถึงอันตรายแก่ชีวิตได้หากนำตัวกลับเข้าคุกสังคมข้องใจวิกฤตจริงหรือวิกฤตทิพย์ขอพิสูจน์แต่โรงพยาบาลตำรวจผบ.เรือนจำอธิบดีราชทัณฑ์ในรัฐบาลเศรษฐาทวีสินอ้างระเบียบอ้างกฎหมาย108ชั้น14ห้ามมนุษย์และสัตว์ขึ้นเมื่อนอนโรงพยาบาลครบ6 เดือนอายุ70ป่วยทักษิณเข้าเกณฑ์พิจารณาคัดเลือกเข้าโครงการพักโทษดูให้ดีนะแค่เข้าเกณฑ์พิจารณาเท่านั้นแต่จะได้พักโทษหรือไม่ยังต้องผ่านระบบคัดกรองว่านักโทษคนนั้นอาการป่วยมีคุณสมบัติเข้าตามระบบการประเมินแบบประเมินหรือไม่อีกต่างหากตามข้อ4ของหลักเกณฑ์การคัดเลือกนักโทษเด็ดขาดโครงการพักโทษความว่ามันมีหลักเกณฑ์นักโทษเด็ดขาดที่จะได้รับการพักการลงโทษกรณีมีเหตุพิเศษเนื่องจากอายุ70 ปีขึ้นไปนั้นให้คณะอนุเพื่อพิจารณาวินิจฉัยการพักโทษพิจารณาโดยคำนึงคุณสมบัติดังต่อไปนี้ 1. เป็นนักโทษเด็ดขาด70 ปีขึ้นไปและไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้หรือช่วยเหลือตัวเองได้น้อยวงเล็บโดยมีผลการประเมินตามแบบประเมินคัดกรองปัญหาสุขภาพผู้สูงอายุระยะยาวในชุมชนกรมอนามัยค่าคะแนนไม่เกิน11ที่เขามีรายละเอียดถึงขนาดนี้เปลวสีเงินบอกว่าอย่างที่บอกแผนการคนกำหนดสำเร็จหรือล้มเหลวอยู่ที่ฟ้ากำหนดดังนั้นแผนป่วยทิพย์ถึงสำเร็จแต่ถูกจับได้แพทย์ราชทัณฑ์ยืนกระต่ายขาเดียวทักษิณป่วย4 โรควิกฤตต้องนอนชั้น14ตั้งแต่คืน22 สิงหาจนถึง17 กุมภาพันธ์ 67 18 กุมภาพันธ์
เข้าเกณฑ์พักโทษเรื่องวันที่ติดคุกมาแล้วแต่กรรมการพิจารณาคุณสมบัติผู้ป่วยช่วยเหลือตัวเองได้หรือไม่ได้เนี่ยทักษิณเข้าเกณฑ์เป็นผู้ป่วยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้คณะกรรมการให้คะแนนคณะกรรมการคงจะแย่งกันสงสารและแย่งกันเสนอตัวทำหน้าที่เช็ดตูดให้ทักษิณด้วยแน่เลยพอครบกำหนดรู้ว่าจะได้กลับบ้านทักษิณป่วยขั้นวิกฤตรักษา6 เดือนไม่หายเด้งผึ่งออกจากเตียงหายป่วยปานปาฏิหาริย์ฉับพลันนั่งรถกลับบ้านจันทร์สองล่าไม่ต้องนอนเตียงให้หามหรือให้ใครอุ้มคอยประคองตามลักษณะที่ว่าป่วยไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แต่อย่างใดเลยเปลวสีเงินบอกผมดีใจนะที่เห็นทักษิณป่วยแบบเบิร์ดแต่คนที่ทุกข์ใจฝันเห็นกำไร EM แทนกำไรน่าจะเป็นแพทย์โรงพยาบาลตำรวจกับกรมราชทัณฑ์ที่แถลงว่าทักษิณป่วยขั้นวิกฤตเป็นโรคเดียวกับรัฐบาลเศรษฐาเพื่อไทยเปียบเจ้าของคอกรัฐบาลป่วยวิกฤตนายกในคอกรัฐบาลเศรษฐกิจวิกฤตพอกันเลยนะนี่คือเปลวสีเงินเนี่ยให้ข้อความฮะแล้วก็ไปถึงที่สมเด็จฮุนเซนเดินทางมาเยี่ยมถึงบ้านจันทร์สองล่านะก็เกิดภาพปรากฏออกมาแบบนี้ป่วยวิกฤตช่วยเหลือตัวเองไม่ได้จริงหรือแบบนี้ใช่ไหมสุดท้ายเปลวสีเงินเนี่ยจึงย้อนกลับมาฮะเมื่อเห็นท่านสมเด็จฮุนเซนนั่งคู่คุณทักษิณแล้วก็ไปโพสต์ว่าอดีตนายก2 คนไม่ได้คุยเรื่องการเมืองกันเปลวสีเงินทิ้งท้ายว่านึกถึงนิทานเรื่องหนึ่งขึ้นมามีเด็กชายคนหนึ่งขุดหลุมฝังเงินไว้ใต้ดินฝังเสร็จกลัวจะมีคนมาขุดพบเขียนป้ายปักเอาไว้ว่าตรงนี้ไม่ได้ฝังเงิน5 บาทไว้ที่ท่านเอาไปโพสต์ว่า2 คนนี้ไม่ได้คุยเรื่องการเมืองเปลวสีเงินนึกถึงนิทานเรื่องนี้มันเหมือนฝังเงินแอบซ่อนไว้แต่กลัวตัวเองลืมก็เลยเขียนเอาไว้ว่าตรงนี้ไม่ได้ฝังเงินเอาไว้นะวันก่อนนายกกัมพูชาฮุนมาเน็ตลูกชายสมเด็จฮุนเซนมาเยี่ยมมาเป็นแขกรัฐบาลอย่างเป็นทางการคุยกันหลายเรื่องมีการลงนามกัน MOU นายกเศรษฐาบอกว่ามีเรื่องการเจรจาหาจุดลงตัวแหล่งพลังงานในพื้นที่ทับซ้อนอ่าวไทยแถวๆเกาะกรูดที่คาราคาซังกันมายาวนานลูกคุยกับนายกเศรษฐาที่ทำเนียบส่วนพ่อมาคุยกับนายกของนายกที่ทำเนียบจันทร์สองล่าคงเปล่าคุยเรื่องแหล่งพลังงานในแหล่งพื้นที่ทับซ้อนไหลทวีปไทยกัมพูชาในอ่าวไทยมั้งสมมุติว่าคุยแบ่งผลประโยชน์กันลงตัวตกลงมีการสำรวจเพื่อขุดเจาะแล้วสัมปทานจะให้ใครดีเอ่ยให้ปตท.สผ.ของรัฐดีหรือให้กัฟหรือเปิดประมูลดีแต่ทักษิณนิราชเวียงพิงไปเป็นสัมภเวสีซะ17 ปีกลับมาก็ป่วยขั้นวิกฤตอยู่คุกทิพย์ซะอีกตั้ง6 เดือนนะแล้วลงท้ายเปลวสีเงินบอกคงไม่รู้จักรับแน่เลยอันนี้เปลวสีเงินคนปลายซอยเขียนเรื่องนี้ในบทความวันนี้ฮะนี่นะใบเสร็จป่วยขั้นวิกฤตนะแล้วก็เอาจังหวัดกูดเกาะกูดนะแผนที่เอามาเป็นภาพประกอบชี้เป้าก็คือพื้นที่ทับซ้อนที่มีแหล่งพลังงานนะเนี่ยแต่ต้องจับตาดูหลังจากนี้ว่าการเจรจาพื้นที่ทับซ้อนมันจะเริ่มต้นจะเดินไปยังไงเพราะมันจะพันกับพรมแดนด้วยอย่างที่สว.คำนูนตั้งกระทู้ถามวันก่อนแล้วเรานำเสนอไปวันก่อนมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ